โครโฟนไมค์ลอยไร้สายจากแบรนด์คูไฟรุ่น SM302 ที่สามารถเชื่อมต่อได้ไกลแถมยังใช้งานได้กับทั้งลำโพงและก็ตัวสกราฟด้านในตัวไมค์เขามีตัวฐานแบตเตอรี่ให้ด้วยจะเสียบสายก็ได้หรือว่าจะเสียบใช้ตัวฐานแบบนี้ก็ได้พร้อมกับตัวรับสัญญาณที่มีให้ในกล่องใช้งานง่ายแบบไม่มีสะดุดไม่ว่าจะร้องเพลงคาราโอเกะหรือว่าจะใช้งานสำหรับการไลฟ์สดตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้เชื่อมต่อได้ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เสียงอิเล็กทรอนิกส์ไหนๆนี่เลย SM302 จากแบรนด์คูไฟ